3 เรื่องข้ามณียังอยู่ไม่จางหายแจ้งเบาะแสคนหายค่ะพ่อก็บอกให้ข้าเตรียมตัวออกเรือนทุกคนคะ และตอนนี้เราก็อยู่บนรถหลังจากที่ถ่ายน้องกาหลงพระจันทร์แดงเพิ่งเสร็จนะคะ ก็ตอนนี้กลับเขาเรียกว่าอะไรกำลังเดินทางไปตึกแกรมมี่แล้วก็เราก็เลยต้องเรียนวิชาเขียนบทไปด้วยนะคะซึ่งวันนี้เรามีอ่าน3 เรื่องเป็นโมโนโลกนะคะก็คือบทพูดคนเดียวมีเรื่องของเราอ่านเองรอบนี้อ่านเองได้ทีนึงแล้วก็มีของเพื่อนอีก2 คนนะคะที่เราต้องอ่านให้ก็ตื่นเต้นมากๆเลยไม่เคยอ่านบนรถมาก่อนเลยรู้สึกแบบแต่ไม่เป็นไรนะคะสู้จะเป็นยังไงก็รอติดตามนะคะโอเคตรงนี้ได้ทุกคนได้ยินหนูใช่ไหมคะได้แต่ถ้าถอยหลังไปหนูอาจจะต้องแบบพูดดังกว่าเดิมนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยถ้าตรงนี้อะคะได้ไหมหรือว่าโอเคตรงนี้โอเคได้ค่ะโอเคถ้าอยากให้เสียงมันเบาลงแค่นั้นเองเนาะอ๋อเวลาอ่านอ๋อได้ค่ะถ้าพร้อมแล้วเราปิดไปแล้วนะบทละครเรื่อง Forever Young โดยสุภกร บุภาเดชตัวละครไอรินเพศหญิงอายุ25 ปีอาชีพนักแต่งเพลงในห้องสี่เหลี่ยมธรรมดามีโต๊ะญี่ปุ่นยาวขนาดกลางตั้งอยู่ผมขนปุยสีม่วงเข้มปูด้านล่างด้านขวายังด้านหน้าของโต๊ะมีขากล้องและกล้องวิดีโอตั้งอยู่ไอรินเดินเข้ามานั่งบนโต๊ะมีหนังสือไดอารี่พร้อมกับสมุดอีก2-3 เล่มและเครื่องเขียนต่างๆจะอัดแล้วนะ1 2 3ไฟเฟดขึ้นสวัสดีค่ะฉันไอรินเองนี่คือการบันทึกเบื้องหลังเพลงใหม่ของฉันค่ะทุกคนอาจจะยังไม่รู้ว่าหลายๆเพลงที่ฉันแต่งมานั้นฉันมักจะหยิบเรื่องราวในไดอารี่มาแต่งครั้งนี้ก็เช่นกันและฉันหวังว่าทุกคนจะชอบมันนะ แต่ตอนนี้ฉันยังไม่รู้เลยค่ะว่าจะแต่งเกี่ยวกับอะไรฉันเลยว่าจะลองหาดูวันนี้วันที่เท่าไหร่กันนะ14 มกรา14 กุมภา14 เมษา14 สิงหา14 ตุลารู้ไหมทุกคนฉันรู้แล้วล่ะว่าจะเขียนอะไรฉันเคยเขียนบันทึกเกี่ยวกับคนคนหนึ่งเธอเป็นคนที่น่ารักมากสำหรับฉันพวกคุณอยากจะฟังเรื่องราวของเธอไหมมันเป็นเรื่องราวที่สนุกนะแต่มันอาจจะฟังดูเป็นเรื่องที่น่าเศร้าด้วยเหมือนกันพวกคุณจะเชื่อหรือไม่ก็ตามใจนะที่ยังมีเธอข้างกันเหมือนวันนั้นวันที่ยังมีรอยยิ้มมีแค่ภาพเธอไม่ขอลืมเรื่องราวที่เราร่วมวาดฝันยังอยู่ไม่จางหายยังคงกอดเก็บมันเอาไว้มีผู้หญิงอยู่คนหนึ่งคนที่ใครๆก็ต่างบอกว่าเธอดูแตกต่างเธอมักจะใส่เสื้อตัวเล็กแล้วพูดด้วยน้ำเสียงใสสีผิวของเธอขาวซีดราวกับกระดาษ
เธอมีใบหน้าและรูปร่างที่น่ารักชวนมอง แน่นอนว่าใครๆก็ต่างตกหลุมรักเธอ เพราะอะไรนะหรอ ก็เพราะรอยยิ้มของเธอคนนั้นไงล่ะ รอยยิ้มของเธอสวยมาก สวยจนใครๆก็ต่างอิจฉาเธอ เธอยังมีจิตใจงดงามด้วยนะ ฉันชอบเธอมากเลยแหละ คนอะไรก็ไม่รู้ แค่ยิ้มเฉยๆ ก็สามารถทำให้คนมองยิ้มตามได้ ฉันจะอธิบายยังไงดี รู้แต่ว่า เวลาที่ฉันมองไปหัวใจก็เต้นแรงตลอดเลย บางทีทุกคำบนโลกใบนี้อาจจะยังไม่พอด้วยซ้ำไม่รู้สิ แต่ว่าฉันคิดอย่างนั้นจริงๆนะ เวลาที่เธอเล่าเรื่องต่างๆให้ฟังด้วยรอยยิ้มและแววตาคู่นั้น มันน่าแปลก แปลกตรงที่ไม่ว่าจะมองนานแค่ไหน ฉันก็ไม่เคยเบื่อมันเลยสักครั้ง เมื่อเธอโตขึ้น เธอบอกกับฉันว่าอยากทำอะไรหลายๆอย่างทำในสิ่งที่เธออยากทำมานาน ฉันดีใจนะ ที่เธอกล้าเลือกที่จะแตกต่าง และฉันก็หวังว่า ทุกคนจะยอมรับกับสิ่งที่เธอเป็น แต่พอนานไป ทุกคนล้วนต่างเกลียดเธอ ฉันไม่เข้าใจคนพวกนั้นเหมือนกัน ว่าทำไมจู่ๆก็พากันเกลียด บางคนเกลียดเพราะเรื่องไม่เป็นเรื่อง บางคนก็เกลียดตามคนอื่น บางคนเธอไม่รู้จักด้วยซ้ำพอนานเข้าก็ยิ่งรุนแรง คนพวกนั้นต่างทำร้ายเธอ ด่าทอต่างๆนานา เพียงแค่เพราะว่าเธออยากเป็นตัวของตัวเองแค่นั้น ไม่ได้อยากเป็นตัวเธอในแบบที่คนอื่นอยากให้เป็น ฉันไม่รู้เลย ไม่รู้ว่าภายใต้รอยยิ้มอันแสนเศร้า จะมีรอยแผลมากมายขนาดไหน ดวงตาที่แดงกล่ำคู่นั้น จะผ่านการร้องไห้มาสักกี่ครั้ง ฉันไม่รู้เลยว่าเธอกำลังคิดอะไรอยู่ แต่ใครจะกล้าถามเธอล่ะจริงไหม มันน่าตลกนะ พวกเรารู้กันดีว่าโลกไม่ได้ใจดีกับเราขนาดนั้น แต่ทำไมกลับใจร้าย ไม่สิ ไม่น่าใช่โลกหรอกที่ใจร้าย คุณว่าการที่เราจะไม่ชอบคนคนหนึ่งได้นี่ ใช้เวลานานแค่ไหนกันคะ ฉันแค่ถามน่ะ มันเป็นเรื่องยากนะ กับการที่เราต้องเห็นคนที่เรารักอยู่ตัวคนเดียวทำอะไรไม่ได้ ได้แต่เพียงเฝ้ามอง ปลอบโยน และให้กำลังใจเพื่อให้เขาได้ผ่านมันไปได้อย่างเร็วที่สุด แต่ฉันเคยเข้าใจผิดไปว่า สิ่งเหล่านั้นคือการทำเพื่อเธอ ตัวฉันเองไม่อาจทนมองเห็นเธอเจ็บปวดได้เลย แต่ตอนนี้ฉันรู้แล้ว ว่าสิ่งที่ฉันทำไม่ใช่การเอาใจใส่หรือปลอบโยน แต่เป็นการขอร้องของฉันที่อยากเห็นชีวิตที่สงบสุขของเธอ เพราะคิดอย่างนั้น ฉันเลยขอร้องเธออย่างไรซึ่งความละอายใจ ไม่จำเป็นต้องมีชีวิตที่ดีก็ได้ แต่ขอให้มีลมหายใจอยู่ก็พอ ฉันรู้ว่าเราไม่สามารถแบกชีวิตใครไปด้วยทั้งชีวิตได้ แต่หากเรากำหนดทิศทางให้ตรงกัน เราก็จะสามารถไปด้วยกันได้เท่าที่เราต้องการไม่ใช่หรอคะ ทำไมถึงโกรธเธอกันนักล่ะ ทำไมถึงใจร้ายขนาดนี้ ผู้หญิงที่ยิ้มสวยคนนั้น
ผู้หญิงที่ใครๆต่างก็หลงรัก ผู้หญิงที่น่าสงสารคนนั้น คนที่ใครๆต่างก็เกลียดเธอ ตอนนั้นมันคงจะยากมากเลยสินะ แล้วตอนนี้ เธอมีความสุขแล้วหรือยัง ฉันหวังว่าเธอจะมีความสุขนะ ครั้งสุดท้ายที่ฉันเห็นเธอ เธอบอกว่า คนจะรักเราก็ต่อเมื่อเราตายไปแล้ว แล้วฉันก็เถียงเธอตลอดเลย ว่าไม่จริงหรอก คนเรามันเปลี่ยนกันได้ แต่มันคงจะจริงอย่างที่เธอพูด เธอไม่เคยมีความสุขจริงๆเลยสักครั้ง ไม่เคยได้เป็นตัวของเธออย่างมีความสุขเลย แต่สำหรับฉัน ไม่ว่าเธอจะเป็นแบบไหน ฉันก็ชอบที่มันเป็นเธอมาตลอด แล้วก็ยังเป็นเธอที่เลือกทางเดินให้กับตัวเองเสมอเลย เธอชอบเลือกทางเดินที่พวกเราไม่เห็นด้วยตลอดแหละ ในตอนสุดท้ายด้วยเช่นกัน ตอนนี้ผู้หญิงคนนั้นกลายเป็นเทพธิดาน้อยไปแล้วค่ะ ไม่ต้องกลัวว่าจะมีใครเกลียดชัง ไม่ต้องมารับรู้ว่าจะมีใครคอยพูดทำร้ายตัวเธอเอง ไม่ต้องมีบาดแผลในใจอีกต่อไป สิ่งที่เธอทิ้งไว้คือรอยยิ้มสดใส ต่อจากนี้ ฉันขอให้เธอเป็นผู้หญิงที่มีความสุขที่สุดนะ มีความสุขไปตราบนานเท่านานเลยตราบนานเท่านาน จบแล้วค่ะ เรื่องเล่าในไดอารี่ของฉัน พอเล่าดูแล้วมันดูเหมือนไม่มีอะไรสำคัญเลยเนาะ ไม่มีหลักฐานด้วยซ้ำคนจะเชื่อหรือไม่ก็ตามใจ แต่นี่เป็นเรื่องจริงนะ แต่ถ้าคนฟังแล้วรู้สึกไม่สบายใจก็แค่ลืมมันไปก็พอค่ะ แต่ฉันคงไม่มีวันลืมหรอก ตอนนี้ฉันได้เนื้อเพลงหลายท่อนเลย ขอบคุณนะที่มาฟังฉันวันนี้ ไว้ฉันแต่งเสร็จเมื่อไหร่ ฉันจะร้องให้ทุกคนฟังแน่นอน ยกเว้นแต่ว่าฉันจะเก็บวิดีโอนี้ไว้ดูคนเดียวนะ ตอนนี้คุณอยากจะฟังมันสักท่อนไหมล่ะ แต่แค่นิดเดียวนะ หากว่าเราได้มองแสงอาทิตย์ตอนนี้ ใช้ให้เราเต้นรำไรเงาของวันก่อน ไม่ต้องกลัวว่าเราต้องจากกันก็พอ มาเจอกันในนั้นเจอกันในความทรงจำฉัน เราล้มตัวลงนอนข้างกันเหมือนก่อนนั้นเธอเล่าเรื่องที่ไม่เสียใจเหมือนวันก่อน ได้เห็นเธอมีตอนจบที่เฝ้ารอ ตลอดไปจากนี้ จะอยู่ในความทรงจำฉันนานเท่านานเย่โอ้ฮะฮัลโหล ไฟเสร็จแล้วไม่ได้กดตัวแยก เอาเหรอ มีไฟเปลี่ยนเหรอ มันไม่มีไฟเปลี่ยนนะ โอเค เดี๋ยวกันนะตรงไหนอ่ะคือมันเฟดตอนที่แบบว่ากำลังร้องอะค่ะ แต่ก็ค่อยเฟดเพลงใช่ป่ะพอแล้วค่ะเสียงแย่แล้วแบบแย่อยู่ในบทหรือเปล่าวะ ไม่อยู่ค่ะ โอเค ไม่อยู่ค่ะ เ
แต่ว่าหนูขออ่านของไตเติ้ลก่อนนะคะบีมพร้อมไหม อันนี้ของไตเติ้ลเนาะ โอเคสบายกูพร้อมแล้วจอดอยู่ในตึกค่ะมันมืดเหรอคะ เปล่าเรา อุ๊ย ก็ หล่น ว่า เดี๋ยวหนูไปต่ออีกงานหนึ่งอะค่ะ อ๋อโอเค ก็เลยไม่มีพื้นที่แต่ว่าก็เปิดกล้องได้ค่ะ ได้โอเคงั้นอันนี้ของไตเติ้ลเนาะ หนูไว้ดีกว่านะหนูวางไว้ตรงนี้ดีกว่าเนอะ ใช่ค่ะโอเคเดี๋ยวเราปิดไมค์แล้วนะเราก็เลย โหนี่ เสยแบบ มันสวยมากเลย เดี๋ยวหนูถอยไปอีกนิด ตรงนี้โอเคละตรงนี้โอเคละ โอเค โอเค โอ้ ค่ะ ล่วงโอเคอึ๊บสวยงามหรือเปล่า เตรียมพร้อมแล้วมันน่าจะต้องเป็นเรียนในรถเนาะโอเค โอเคค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลยนะคะ พร้อมค่ะ เรื่องมณีโดยธนกิจทิตยานารามนตัวละครมณีสตรีที่เกิดสมัยอยุธยาสวมใส่ชุดสีแดงตัดกลีบทองปล่อยผมยาวถึงกลางหลังไฟเฟดขึ้น เวทีโล่งมณียืนอยู่กลางเวที ข้ามณี เกิดในสมัยอยุธยา ข้าเป็นลูกสาวคนเดียวของเจ้าพระยาพิชัย ข้าเติบโตมาในสภาพแวดล้อมที่ดี ได้รับการอบรมมาอย่างดี เรื่องงานบ้านงานเรือน ไม่ว่าจะเป็นการทำอาหาร การร้อยพวงมาลัย ปัดกวาด เช็ดถู จนไปถึงขั้นปรนนิบัติดูแลทุกๆคนในบ้าน พร้อมที่จะเป็นเมียที่ดีของคนที่ข้าจะแต่งงานด้วย ตอนนั้นข้าสงสัยมากว่าเหตุใดข้าต้องมานั่งทำอะไรเยี่ยงนี้ และเหตุใดผู้ชายจึงได้เล่าเรียนหนังสือ เหตุใดข้าจึงไม่มีสิทธินั้น เหตุใดผู้ชายจึงได้ยศถาบรรดาลศักดิ์แต่ผู้หญิงอย่างข้าจึงไม่ได้ ผู้ชายมีสิทธิ์จะพูดถึงเรื่องการเมืองได้อย่างอิสระ แต่ผู้หญิงอย่างข้าทำได้แค่คั้นน้ำกะทิเพื่อไปทำขนมหวาน พูดแล้วก็น่าขำนัก ข้าถามพ่อในสิ่งที่ข้าสงสัย และคำตอบที่ข้าได้ คือเป็นผู้หญิงจะทำอะไรได้ผอมแห้งแรงน้อย หลอกง่าย ก็ต้องอยู่ใต้โอวาทของคนเป็นผัว เป็นช้างเท้าหลัง คอยช่วยเป็นหน้าเป็นตาให้ผัว ข้าก็สงสัยเหมือนกันว่าสรุปแล้วข้าเป็นคนหรือเป็นเครื่องประดับให้ผัวใส่ พ่อข้าบอกว่าจะสงสัยอะไรให้มันมาก ก็เขาทำกันมาเยี่ยงนี้ แล้วก็ถูกไล่ให้ไปร้อยมาลัยต่อ จากนั้นไม่นาน พ่อก็บอกให้ข้าเตรียมตัวออกเรือน แต่งงานกับลูกเจ้าพระยาศรียศ ซึ่งข้ายังไม่เห็นหน้าเลยด้วยซ้ำข้าไม่ได้รักเขา แต่พ่อบอกข้าว่า พ่อเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับข้า ข้าจะมีความสุขเมื่อออกเรือนไปอย่างแน่นอน ข้าสับสนกับชะตาชีวิตตัวเองเหลือเกิน แม้แต่การแต่งงานข้ายังเลือกไม่ได้ ได้แต่ก้มหน้ารับชะตากรรมต่อไป พวกเจ้าเชื่อไหม ข้าเพิ่งเคยเห็นหน้าคนที่จะออกเรือนด้วยก่อนแต่งงานเพียงแค่7 วันเท่านั้น โชคดีที่เขาเป็นผู้ชายรูปร่างหน้าตาดี มียศ
เขาสัญญาว่าจะดูแลข้าเป็นอย่างดีข้าก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากออกเรือนกับเขาไปเขาก็ดูแลข้าดีมาตลอดเราอยู่ด้วยกันมาจนมันกลายเป็นความรักวันหนึ่งเขาได้รับแต่งตั้งเป็นขุนนางใหญ่ในพระราชวังข้าภูมิใจในตัวเขามากเขาเริ่มไปราชการต่างถิ่นมากยิ่งขึ้นวันหนึ่งเขาเพิ่งกลับมาจากราชการที่ไปนานกว่า3 เดือนข้าดีใจมากที่เขากลับมาเพราะข้าอยากบอกข่าวดีว่าเรากำลังจะมีลูกด้วยกันใช่จ้ะข้าท้องแต่เขากลับมาด้วยข่าวที่ดีสำหรับเขาแต่มันเป็นข่าวที่ร้ายมากของข้าเขากลับมาพร้อมกับเมียอีกคนนึงที่ได้มาจากการว่าราชการที่เมืองพิษณุโลกข้าไม่เข้าใจเหตุใดข้าจึงไม่ได้เป็นเมียเดียวของเขาข้าขาดตกบกพร่องตรงไหนเขาบอกมันก็เป็นเรื่องธรรมดามณีพี่เป็นถึงระดับขุนนางจะให้พี่มีเมียคนเดียวได้อย่างไรใครจะมานับถือพี่มันทำให้ข้านึกย้อนไปถึงตอนคุยกับพ่อว่าสรุปแล้วเมียคือคนรักหรือเครื่องประดับโอ้อวดคนกันแน่ข้าถามเรื่องนี้กับแม่แม่บอกแม่เข้าใจความรู้สึกของข้าแต่จะทำอย่างไรได้เขาทำกันมาแบบนี้ต้องนานแล้วเราก็ต้องทนถ้าเรารักเขาข้าเก็บงำความรู้สึกเสียใจเอาไว้จนเวลาผ่านไปถึงวันคลอดคนเป็นพ่อของลูกข้าไม่มาเสียด้วยซ้ำเพราะมัวแต่อยู่ดูแลเมียอีกคนที่ป่วยข้าทนพิษบาดแผลจากการคลอดไม่ไหวไม่รู้แผลทางกายหรือทางใจจนทำให้ข้าตายในที่สุดก่อนตายข้าอธิษฐานว่าไม่รู้ว่าโลกหลังความตายจะเป็นอย่างไรแต่ถ้าบาปบุญคุณโทษและเวรกรรมมีอยู่จริงข้าจะขออยู่รอดูความยุติธรรมของผู้หญิงอย่างข้าตราบใดที่ยังไม่มีความเท่าเทียมทางเพศข้าก็จะขอไม่ไปเกิดเพราะถ้าจะให้ข้าเกิดแล้วต้องไปถูกกดขี่โดนเอาเปรียบตั้งแต่ลืมตาเกิดมาเป็นผู้หญิงแล้วก็ข้าขออยู่เยี่ยงนี้เสียดีกว่าวันแล้ววันเล่าวันเวลาผ่านไปยุคสมัยเปลี่ยนผันจนกระทั่งตอนนี้พุทธศักราช 2564 ข้าก็ยังอยู่ไม่ได้ไปเกิดใส่เฟซลงโอเคท่านหญิงแล้วของใครคะของเซียใช่ไหมค่ะเป็น3 ตัวละครติดกันเลย โอเคหรือโฟกอยากจะอ่านก่อนเขาเปล่าไม่เป็นไรอ่านอีกก็ได้ค่ะอ่านเล็กก็ได้ค่ะโอเค1 2 3ใส่แว่นละกันเสียงโฟกแล้วใครอีกอ่ะหมดแล้วใช่ปะ2 คนสุดท้ายใช่ไหมใช่ใช่ค่ะโอเคฮ่าฮ่าลองค่ะเสียงให้เกี่ยวอ่านสเตจเดเรคชั่นให้ใช่ไหมก็ดีครับนี่ว่านี่คือพร็อพใช่ไหมใช่โอเคจะได้เปลี่ยนไปนิดนึงเราจะปิดเสียงแล้วนะ2 คนนะขอหน่อยนะคะโอเคค่ะเตรียมพร้อมแล้วให้สัญญาณนะคะแป๊บนึงนะคะโอ้ยโอเคค่ะโอเคทุกคนเห็นแล้วนะโอเค
ค่ะพร้อมค่ะ Lost Girl โดยพรสวงโดยรื่นขอโทษค่ะ Lost Girl โดยพรสวงโดยรื่นตัวละครเด็กหญิงวัย 18 ปี นักเรียนมัธยมปลายดูมืดมน เสียงรอสายโทรศัพท์ดังขึ้นในความมืดไปเฟดอิน เด็กผู้หญิงคนหนึ่งในชุดนักเรียนมัธยมปลายนั่งอยู่บนเก้าอี้ข้างโต๊ะนักเรียน เธอแต่งตัวเรียบร้อยมัดผมหางม้าผูกโบสีดำสวมถุงเท้าหุ้มข้อ แต่งกายถูกระเบียบทุกอย่าง บนโต๊ะนักเรียนมีโทรศัพท์เครื่องหนึ่งวางอยู่ เธอก้มหน้ามองโทรศัพท์อยู่ตลอดเวลาจนเราไม่สามารถมองเห็นตาของเธอได้ด้วยซ้ำเสียงรอสายยังคงดังอย่างต่อเนื่องสักพักเสียงบริการฝากข้อความดังขึ้นกรุณาฝากข้อความหลังเสียงสัญญาณสวัสดีค่ะ หนู อยากแจ้งเบาะแสคนหายค่ะ คนหายชื่อ มีนาเปรมยุดา ปรีดาสิริกุล หนูเข้าใจค่ะ ว่าการตามหาคนที่หายไปนานแล้วเป็นเรื่องยาก แต่หนูก็หวังว่าเรื่องที่หนูจะพูด อาจเป็นเบาะแส ที่จะช่วยตามหาเขาได้ค่ะ เรื่องทั้งหมด มันผ่านมาสักพักแล้ว ต้องเล่าก่อนค่ะ ว่าหนูรู้จักกับมีนามานาน เขาเป็นคนสดใส ร่าเริง เป็นที่รักของทุกคน ใครก็ตามที่รู้จักเขา ไม่มีใครไม่รักเขาหรอกค่ะ เท่าที่หนูจำได้ รอยยิ้มของเขาเป็นรอยยิ้มที่จริงใจมาก เขานิสัยดี มีน้ำใจ และมักจะคอยปลอบและให้กำลังใจคนรอบข้างอยู่เสมอ เขาไม่ใช่คนเพอร์เฟกต์นะคะ เขาไม่ได้สวย ไม่ได้เรียนเก่ง ไม่ได้หุ่นดี ดูเผินๆเขาก็เหมือนเด็กธรรมดาทั่วไปนั่นแหละค่ะ ไม่ได้มีอะไรโดดเด่น แต่ทำไมกันนะ ทุกคนถึงได้รักเขาจัง คงเป็นเพราะความจริงใจกับความเอาใจใส่ของเขาละมั้ง หนูเองเทียบไม่ติดเลยจริงๆ มีนาเป็นคนสำคัญมากสำหรับหนูมาตลอด ถ้าให้เปรียบเทียบ เขาคงเป็นเหมือนดาวฤกษ์ละมั้งคะ เป็นดาวฤกษ์ที่สว่างจ้าและอบอุ่น ถึงแม้ว่าจริงๆแล้ว ดาวฤกษ์จะเป็นเพียงแค่ฝุ่นก๊าซที่จับต้องไม่ได้ แต่ความอบอุ่นนั้นไม่ใช่ของปลอมแน่นอนค่ะ เขาสามารถแผ่ความอบอุ่นและความสว่างไปยังคนรอบข้างได้เสมอ แสงสว่างของเขาสร้างความอบอุ่นให้ดาวเคราะห์ไปทั่วจักรวาลเลยค่ะ ตั้งแต่เมื่อไหร่กันนะ ที่แสงนั้นได้หายไป พูดตามตรง หนูผิดหวังในตัวเองมากเลยค่ะ ที่ไม่รู้ว่าเขาหายไปตอนไหน แสงสว่างนั้นเริ่มเจิดจ้าน้อยลง จนหนูไม่ทันสังเกตตอนไหนกันนะ ทั้งที่แต่ก่อนเคยสว่างจ้าจนแสบตาขนาดนั้น อาจเป็นเพราะ ดาวฤกษ์เองก็คงมีวันดับละมั้งคะ ดาวเคราะห์อย่างเรายังไม่เคยอยู่ที่เดิมเลยนี่นา เรายังคงหมุนไปในทุกๆวัน เปลี่ยนแปลงไปตามวัยที่โตขึ้น
เติบโตเป็นผู้ใหญ่ และก้าวไปยังจุดที่สูงขึ้น ดูจากระดับชั้นในโรงเรียนเอาก็ได้ค่ะ เราทุกคนต่างเริ่มต้นจากอนุบาลไปเป็นประถม จากม.ต้น ขึ้นม.ปลาย พอมาคิดดูแล้ว เขาน่าจะหายไป ตั้งแต่ม.ปลายแล้วมั้งคะ เท่าที่หนูจำได้ ก่อนหน้านี้ แม้ว่าเขาจะเลือนลางลงไปมาก แต่หนูก็ยังนึกเรื่องราวของเขาได้เสมอ เขาน่าจะหายไป ตอนม.6 แล้วมั้งคะ ช่วงนั้นเป็นช่วงก่อนสอบปลายภาค ที่หลังจากเตรียมสอบมาอย่างยาวนาน เกรดเทอมนี้เป็นเกรดเทอมสุดท้าย ที่เราต้องทำให้ดีเพื่อจะใช้ยื่นต่อมหาลัย ตอนนั้นหนูมัวแต่ยุ่งอยู่กับการอ่านหนังสือสอบ วันทั้งวันของหนูมีแต่หนังสือ หัวของหนูเต็มไปด้วยคำศัพท์ที่ต้องท่อง และสูตรที่ต้องจำ ตอนนั้นหนูคิดว่า ไม่ว่ายังไง หนูก็ต้องสอบเข้ามหาลัยที่ดีที่สุดให้ได้ ตามที่พ่อกับแม่หวัง ว่าแต่ทำไมกันนะทางที่ตอนนี้ก็เข้าได้แล้ว แต่ทำไมถึงได้รู้สึก ว่างเปล่าจัง พอพูดอย่างนี้แล้ว เหมือนหนูจะนึกอะไรได้ขึ้นมาค่ะ มีนาเขาไม่เคยเครียดเรื่องสอบเลย เขามักจะทำตัวชิลอยู่เสมอ อย่าว่าแต่อ่านหนังสือสอบเลย เรื่องที่เขาจะแตะต้องหนังสือที่เขาจะหยิบได้ จะต้องเป็นหนังสือที่เขาสนใจเท่านั้น คิดไปแล้ว ก็มีความสุขดีเนาะ เหมือนตอนนั้น ก่อนที่เขาจะหายไป เขาเคยบอกอะไรบางอย่าง เขาว่า เป็นเพราะหนู เขาถึงได้หายไป ทำไมหนูถึงได้ลืมเรื่องนี้ไปนะ ทำไมการจำเรื่องราวของเขา มันถึงได้ยากขึ้นแบบนี้ การเป็นผู้ใหญ่ต้องผ่านจุดนี้ไปก่อนนั้นเหรอ จุดที่ลืมตัวเองในอดีตไปหมด เราควรปล่อยให้มันเป็นแบบนี้ต่อไปหรือเปล่าคะ เราควรปล่อย ให้เขาหายไปจริงๆเหรอ หนูยังคิดถึงเขาอยู่ มีนาในอดีตน่ะ มีความสุขมากเลยล่ะ มองไปที่เงาของตัวเอง แต่ทำไมการจะตามเขากลับมา มันถึงได้ยากขนาดนี้กันนะ สิ่งที่หนูทำได้ มีแค่ฝากข้อความไว้เท่านั้นเหรอ แต่อย่างน้อยก็คงต้องขอบคุณมัน ที่ทำให้หนูนึกถึงเรื่องเขามาได้บ้าง กลับไปหยิบโทรศัพท์บนโต๊ะ กดตัดสาย หวังว่านี่คงเป็นเบาะแสที่ดี ที่จะช่วยตามเธอกลับมานะ
นี่นะ พูดจบก็เดินจากไปเฟรม โอเค โอ้ย ใส่ว่า จังหวะแย่มาก มีนาเมษาโอเคอ่ะ หล่อมากเลย เดียวใช่เปล่า หยุด It's midnight